ดีค่ะอันนี้ก็เป็นคลิปนะคะของการเหมาเรือหางยาวของครอบครัวเราไปพาเด็กๆไปดำน้ำนะคะโดยวันนี้เราจะไปกันที่เกาะพีพีนะคะก็จะมีจุดมุ่งหมายอยู่หลายที่นะคะไปตั้งแต่อ่าวมาหยานะคะไปปิเลลากูนก็มีผ่านถ้ำไวกิ้งแล้วก็สุดท้ายจะไปดำน้ำกันที่เกาะไผ่ค่ะต้องพักแล้วขึ้นไปเลย โอ้แล้วก็เปียกอยู่ดีอ่ะ อุ้ยแม่ตกหลุมเราก็เริ่มเดินทางกันตั้งแต่เช้าเหมือนวันแรกนะคะเรายังคงใช้บริการของโชคศรีรัตน์นะคะก็เป็นกัปตันคนเดิมนะคะเช้านี้เราก็มาลงเรือที่เดิมนะคะที่อุทยานหาดนพรัตน์ธารานะคะก็เรือเราก็เป็นเรือลำเดิมนะคะแต่วันนี้เนี่ยเราจองเป็นแบบ VIP ไปนะคะก็เดี๋ยวไปดูนะคะก็จะมีการจัดเรือมีการเตรียมขนม VIP เครื่องดื่มนะคะผลไม้ให้แล้วก็ยังมีกล้องนะคะบริการถ่ายใต้น้ำนะคะกล้องโปรแล้วก็มีสปอตให้เล่นค่ะคืออาหารแล้วก็อันนี้จะมีอะไรคืออาหารที่เราสั่งไว้แล้วค่ะน้ำองุ่นเวลาไปขับกินอะไรมัน เวลาคง ยา วันนี้เราเดินทางไปที่นะคะน้ำไหลก็นี่เรามาแบบ VIP มีข้าวแล้วก็ผลไม้หน้าเรือนะคะอร่อยไหมลูก เอาอีกครับ บรรยากาศวันนั้นที่ไปก็ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะคะไม่ได้มีลมฝนหรือว่ามืดครึ้มอะไรมากมายนะคะในตอนเช้าค่ะวันนี้เราจะเดินทางไปเกาะพีพีเดี๋ยวเด็กๆเปลี่ยนชุดนะคะวันนี้เราไปแบบ VIP มีกล้องใต้น้ำแล้วก็มีเซิร์ฟบอร์ดมีขนมมีน้ำจัดเลี้ยงให้นะคะโองตะกร้าไหลน้อย ซึ่งการจองเรือแบบ VIP นะคะก็เขาจะมีการมานั่งหัวเรือแล้วก็ถ่ายภาพกันเพราะว่าเขาก็จะมีการจัดบอกจัดดอกไม้อะไรเป็นท็อปไปให้เรานะคะซึ่งครอบครัวเราก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพแห่งความประทับใจไว้ค่ะเอาละค่ะตอนนี้ก็นำทุกคนมาถึงท่าเทียบเรือที่จะขึ้นข้ามไปอ่าวมาหยาแล้วนะคะจะเห็นว่าน้ำแบบเขียวมากใสมากนะคะเอาละค่ะและตอนนี้เราก็พาทุกคนนะคะข้ามสะพานมาอย่างด้านในนะคะทางที่จะเดินไปอ่าวมาหยานะคะนี่เราก็เริ่มทยอยเดินกันมานะคะแล้วเราก็จะเดินไปตามทางนี้นะคะเข้าไปยังอ่าวที่อยู่ด้านในกันค่ะตอนนี้เรากำลังเดินทางมาอย่างไปไหนคะ ไก่ไปหาไก่อยู่ ดี ไปว่าย ๆ น้ำ แม่เห็นแล้วเขียวเลยเขียว เอามาอย่าง ทำไมอ่าวมาหยา และไก่ ถึงจะต้องมีคนมาเที่ยวด้วยเพราะอะไร เพราะว่ามันมีไก่ ให้มันดังมันสวยไหมสวยโคตรสวยบางกอกนะ แล้วก็มีไก่ เอาไปดูเขาบอกว่ามันเพิ่งเปิดด้วยนี่ แล้วก็ต้นไม้พังด้วย
แล้วเราก็พาทุกคนเข้ามาถึงด้านในของอ่าวมาหยานะคะเป็นยังไงบ้างน้ำใสแล้วก็สวยมากเลยนะคะเราก็จะมีการสลับกันลงไปถ่ายรูปนะคะแต่เขาจะไม่ให้เล่นน้ำนะคะเพราะว่ามันมีลูกปลาฉลามเข้ามาในบริเวณอ่าวไม่มาในนี้ค่ะปีเละลากูนนี่เดี๋ยวเรากำลังจะมาดำน้ำที่ปีเละลากูน เสร็จจากการเที่ยวอ่าวมาหยาเก็บภาพเป็นความประทับใจแล้วนะคะ เราก็เดินทางต่อมายังปิเลลาคูนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือใสกิ้งกว่าตรงเมื่อกี้อีกนะคะ คือแบบน้ำคือแบบใสแล้วก็สวยมากนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเนี่ยบริเวณที่ตรงหัวเรือนะคะก็จะให้เราไปนั่งแล้วก็เก็บภาพถ่ายรูปนะคะทั้งในลากูนนี้นะคะรวมกับน้ำทะเลสีเขียวๆเนี่ยนะคะแล้วก็จากนั้นก็จะพาเราออกไปดำน้ำใกล้ๆกับจุดของปิเลลากูนนี่แหละค่ะเอาละค่ะแล้วเราก็มาถึงจุดดำน้ำนะคะที่เด็กๆรอคอยตรงบริเวณปิเลลากูนนะคะเรียกว่าน้ำใสกิ้งจริงๆนะคะมากกว่าเมื่อวานอีกค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่าเราเจอปลาอะไรบ้างใต้น้ำค่ะเรียกว่าชนิดของปลาที่เราเจอนะคะก็จะคล้ายๆกับที่เราไปดำเมื่อวานนะคะแต่ว่าน้ำบริเวณนี้จะคือมีความใสกว่านะคะเห็นได้จากวิดีโอที่เราถ่ายนะคะน้ำเมื่อวานเนี่ยก็คือจะค่อนข้างขุ่นนะคะแล้วก็เหมือนมีทรายขึ้นมารบกวนภาพแต่ว่าภาพที่ได้จากวันนี้นะคะก็คือจะเห็นว่าน้ำใสมากทำให้เห็นปลานะคะชัดมากเลยเด็กๆก็คือชอบมากเพราะว่าเหมือนปลาว่ายรอบตัวเลยค่ะว่างตรงนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่าเรือที่มาจอดเนี่ยก็คือแบบค่อนข้างหนาแน่นนะคะแล้วเวลาเราว่ายเนี่ยบางทีก็คือไปซ้ายไปขวาเราก็จะไม่เห็นว่ามีเรือเข้ามาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความระมัดระวังมองให้รอบด้านนะคะก็อาจจะไปชนได้ค่ะในบางระดับก็ยังเห็นน้ำขุ่นอยู่บ้างนะคะแต่ว่าก็ยังพอเห็นปลาสดใสสวยงามอยู่ค่ะ เราก็เจอตลอดนะคะก็คือพวกปลานกแก้วนะคะที่สีสันสวยงามก็จะแวะวนเวียนมาทักทายเรานะคะแล้วก็นี่ค่ะปลาวัวค่ะก็ปลานกแก้วกับปลาวัวเนี่ยก็คือจะเจอบ่อยนะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็มีให้ชมตลอดค่ะอันนี้ก็คือเราก็ไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไรมันจะเป็นแบบตัวยาวๆนะคะแบบตอนวีนัทเห็นนี่คือตื่นเต้นมากเพราะว่าเหมือนแบบเขาไม่ค่อยได้เห็นปลารูปร่างแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราชี้ให้แม่ดูว่าอันเนี้ยเจออยู่ข้างล่างค่ะน้องคนนั้นนะคะเสื้อดำที่เราเห็นนั่นนะก็คือกัปตันที่เขาเอาตัวกล้องโกโปรนะคะลงไปเก็บภาพเด็กๆแล้วก็ภาพพวกเราที่ดำใต้น้ำนะคะนี่ก็เด็กๆก็มีความสนุกสนานกันพอสมควรเลยนะคะก็เห็นปะการังสวยๆกับปลาสวยๆใต้น้ำนะคะวันนี้เราก็ลงกันครบเลยนะคะ5คนนะคะสมาชิกของเราที่ไปค่ะก็ทางคุณยายแล้วก็กุ้งก็ลงด้วยนะคะก็ทริปแบบนี้ก็ไม่อันตรายสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กๆนะคะแล้วก็เด็กๆเนี่ยจะเห็นแบบปลาเนี่ยคือเข้ามาแบบใกล้เขามากเลยนะคะเขาก็จะมีความแบบ
ชื่นชอบค่ะเหมือนกับว่าเขาได้แบบดำดูแล้วก็ได้เห็นปลาตัวเป็นๆอยู่ด้วยกันกับเขาว่ายน้ำกับเขาแล้วก็คือเหมาะกับทริปครอบครัวมากค่ะเช่าเหมาลำออกไปเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงนะคะแล้วก็แบบมีความเป็นส่วนตัวค่ะอย่างถ้าผู้ใหญ่นะคะที่ไม่ชอบนั่งเป็นสปีดโบ๊ทนะคะก็สามารถไปแบบเรานะคะเป็นแบบเรือหางยาวก็จะไม่กระแทกค่ะอย่างคุณแม่ก็แบบเจ็บหลังก็เรือที่เป็นแบบเรือหางยาวเนี่ยก็จะแบบช่วยได้แต่ว่าถ้าเดินทางไปพีก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะจะประมาณแบบ1.5 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงเลยค่ะในการเดินทางจากกระบี่ค่ะเป็นไงกันบ้างคะภาพของปลาที่อยู่ตรงหน้านี่นะคะคือแบบเหมือนกับที่สายตาเราเห็นเลยนะคะน้ำใสมากแล้วก็ปลาสีสวยๆนะคะคือแบบประทับใจมากนะคะกับทริปกระบี่ครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นการดำแบบสน็อกเกิลนะคะไม่ได้ฟรีไดฟ์ลงไปลึกมากมายนะคะแต่ว่าเราก็สามารถได้แบบดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะมีปลาแล้วก็น้ำใสๆแบบนี้นะคะตัวแม่ก็ชอบค่ะตัวลูกก็แบบตื่นเต้นมากนะอย่างที่เห็นในภาพก็จะเห็นว่าแบบเขาว่ายอยู่รอบตัวเราเลยนะคะเด็กๆก็จะแบบตื่นเต้นมากที่เขาว่ายมาใกล้เราขนาดนี้ค่ะอย่างที่บอกนะคะส่วนของน้องเสื้อดำนะคะกัปตันเรือที่เขาลงไปเก็บภาพใต้น้ำให้เรานะคะพอหลังจากวันที่เรากลับนะคะเขาก็จะแชร์ภาพมาให้พวกเรานะคะมีทั้งวิดีโอแล้วก็มีทั้งภาพนิ่งนะคะแล้วก็จะได้เหมือนแบบเป็นโมเมนต์ความสุขนะคะที่เราได้ดำน้ำในวันนั้นนะคะค่ะก็สำหรับการดำน้ำที่ PP ในวันที่2นี้นะคะก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไงเราไปต่อกันที่คลิปที่2นะคะที่จะผ่านไปที่ถ้ำไวกิ้งแล้วก็ตรงไปดำน้ำอย่างที่สุดท้ายนะคะก็คือบริเวณอ่าวไผ่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะอย่างไรน่าจะเก็บไว้ที่ฝากไว้ที่คอมเมนต์นะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย